рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару. Какая же здесь демократия? Люди пришли, выразили свою волю, а другой человек пришел и หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวสุนทรพจน์ประกาศชัยชนะในศึกเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ช่วงหนึ่งปูตินกล่าวถึงความเป็นไปได้ในการสร้างเขตกันชนหรือบัฟเฟอร์โซนลึกเข้าไปยังแคว้นคาคีฟของยูเครนเข้าไปอีก150กิโลเมตรโดยชี้ว่าเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยปกป้องดินแดนของรัสเซียไม่ให้ถูกยูเครนโจมตีแคว้นเบลโกรอดของรัสเซียได้ง่ายต่อประเด็นนี้ทำให้มิคไคโลโพรโดยักที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่านี่คือการประกาศอย่างจงแจ้งว่าสงครามกำลังจะถูกยกระดับขึ้นทั้งหมดนี้คือหลักฐานชัดเจนว่าสหพันธรัฐรัสเซียไม่พร้อมที่จะทำรงอยู่ภายใต้บริบทความสัมพันธ์ทางสังคมและการเมืองในยุคสมัยใหม่ที่คำนึงถึงสิทธิในอธิปไตยของชาติอื่นๆปูตินไม่ได้แจกแจงรายละเอียดโดยบอกว่าเขตกันชนนั้นจะต้องกว้างใหญ่พอที่จะยับยั้งไม่ให้ระบบอาวุธที่ผลิตในต่างประเทศสามารถข้ามเข้ามาโจมตีถึงดินแดนรัสเซียได้คำพูดของปูตินมีขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นหรือไม่ที่มอสโกจะต้องยึดภูมิภาคคาคิฟของยูเครนซึ่งมีพรมแดนติดกับแคว้นเบลโกรอดของรัสเซียหลังจากที่เบลโกรอดตกเป็นเป้าหมายโจมตีของกองกำลังยูเครนด้วยมาตั้งแต่ปี 2022 ประชาชนในเมืองคาคิฟซึ่งก็เป็นเมืองเอกของภูมิภาคยังคงแสดงท่าทีไม่หวั่นเกรงเมื่อถูกถามสิ่งที่ผู้นำรัสเซียพูดพลเมืองรายหนึ่งกล่าวว่าตนคิดว่าปูตินไม่มีปัญญาทำอย่างที่พูดคาคิฟจะไม่มีวันกลายเป็นพื้นที่สีเทาคาคิฟคือเมืองยูเครนและจะเป็นดินแดนของยูเครนเสมอไปทางนี้กองทัพรัสเซียได้ส่งทั้งขีปนาวุธและโดรนเข้าไปโจมตีถล่มเป้าหมายในคาคิฟและภูมิภาคข้างเคียงแทบจะทุกวันตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมายูเครนอ้างว่าใช้อาวุธของตนเองในการโจมตีดินแดนรัสเซียเนื่องจากพันธมิตรบางประเทศรวมถึงสหรัฐตั้งเงื่อนไขไว้ว่าอาวุธของพวกเขาจะต้องไม่ถูกยูเครนนำไปใช้โจมตีเป้าหมายภายในรัสเซียเคียฟเองก็ใช้กลยุทธ์ส่งโดรนโจมตีพิสัยไกลเข้าไปถล่มโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งของรัสเซียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและยังมีกองกำลังกึ่งทหารที่ยิงโจมตีข้ามแดนจากยูเครนเข้าไปในพื้นที่ทางตะวันตกของรัสเซียด้วยขณะเดียวกันพลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนกล่าวเมื่อวานนี้ว่าการพัฒนาระบบโดรนถือเป็นกุญแจสำคัญอันดับต้นๆที่จะทำให้กองทัพยูเครนได้เปรียบเหนือรัสเซียที่มีจำนวนทหารมากกว่าเรากำลังมองหาแนวทางที่สร้างความได้เปรียบในเชิงคุณภาพรอยเตอร์รายงานว่าการใช้งานโดรนที่เพิ่มมากขึ้นของทั้งสองฝ่ายได้เปลี่ยนรูปแบบสงครามออกจากสนามรบมาเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางการทหารทั้งพลังงานการขนส่งของฝ่ายตรงข้ามแทนและเนื่องจากยูเครนมีจำนวนทหารและอาวุธน้อยกว่ารัสเซียฝ่ายรัสเซียจึงได้เพิ่มแรงกดดันต่อทัพยูเครนตามพื้นที่แนวหน้าทั้งหมดและค่อยๆรุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่องเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เซเลนสกี้มีคำสั่งปฏิรูปกองทัพโดยให้จัดตั้งหน่วยสำหรับควบคุมโดรนแยกออกมาจากกองทัพโดยเฉพาะและแต่งตั้งพันเอกซูคาเรฟสกีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาโดรนและการให้ทหารใช้งานโดรนเหล่านักวิเคราะห์การทหารมองว่าโดรนอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยูเครนมีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเหนือรัสเซียเนื่องจากรัสเซียกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆอย่างไรก็ตามรัสเซียเองก็กำลังพัฒนาอุตสาหกรรมโดรนของตัวเองด้วยเช่นกันการที่โดรนมีขนาดเล็กลงมีอานุภาพร้ายแรงมากขึ้นและบินได้ไกลขึ้นทำให้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้ส่งฝูงโดรนไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียได้สำเร็จหลายครั้งโดยทำลายกำลังการผลิตน้ำมันของรัสเซียไปทั้งสิ้นประมาณ 7% ในช่วงไตรมาสแรกของปีนอกจากนี้ยูเครนยังได้ใช้โดรนทางน้ำและทางอากาศโจมตีกองเรือทะเลดำของรัสเซียในไครเมียอีกด้วยโดยบางครั้งก็โจมตีสำเร็จส่งผลให้กระทรวงกลาโหมรัสเซียต้องปลดผู้บัญชาการทหารเรือคนเก่าออกไปและแต่งตั้งพลเรือเอกอเล็กซานเดอร์มอยเซเยฟเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ
ขอบคุณครับ